สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนหนีความวุ่นวายไปใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์บนรถไฟแต่ก่อนที่จะออกเดินทางเราจะมาบอกวิธีการจองตั๋วรถไฟออนไลน์เดี๋ยวนี้จะสะดวกสบายมากๆไม่ต้องรอคิวที่สถานีให้เสียเวลาเลยการจองตั๋วออนไลน์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยจะจองผ่านเว็บไซต์หรือจะจองผ่านแอปพลิเคชันก็ได้เปิดหน้าเว็บไซต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยขึ้นมาหน้าแรกเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนมีรถไฟนำเที่ยวมีการจองตั๋วรถไฟมาเลเซียด้วยนะทุกคนใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกให้สมัครสมาชิกก่อนหรือถ้าใครเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็ให้กดเข้าสู่ระบบได้เลยเปิดหน้าแรกกันไปแล้วมาดูกันว่าแถบด้านบนจะมีอะไรอีกบ้างจะมีประวัติการซื้อเราเคยจองผ่านระบบออนไลน์ก็จะขึ้นมาแบบนี้มีรหัสการจองและรายละเอียดเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้ถัดไปจะเป็นเปลี่ยนแปลงตั๋วและนี่คือหน้าของยกเลิกตั๋วโดยสารหน้านี้จะเป็นหน้าสิทธิประโยชน์สุดท้ายจะเป็นศูนย์ความช่วยเหลือจะมีวิธีการจองตั๋วโดยสารวิธีการจองตั๋วท่องเที่ยววิธีการเปลี่ยนแปลงตั๋วโดยสารวิธีการยกเลิกตั๋วโดยสารสมัครสมาชิกลืมรหัสผ่านและสุดท้ายคำถามที่พบบ่อยส่วนภาษาทุกคนสามารถปรับได้ที่ด้านบนขวาสุดที่มีสัญลักษณ์ลูกโลกจะมีภาษาไทยและภาษาอังกฤษอย่างถ้าเราต้องการเดินทางจากสุราษฎร์ธานีไปกรุงเทพให้เลือกปลายทางเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรต่อมาให้เลือกวันที่ทุกคนจะเดินทางสมมุติว่าเดินทางวันที่ 27 พฤษภาคมหลังจากนั้นให้เลือกจำนวนผู้โดยสารเดินทางกี่คนให้เลือกตามนั้นเลยสุดท้ายก็กดที่ค้นหากดเข้ามาจะเห็นรถไฟหลายขบวนเลยจะมีรายละเอียดบอกทั้งเวลาที่รถไฟออกเวลาที่จะถึงประเภทรถไฟเลขที่ขบวนประเภทของรถไฟจะมีหลายประเภทนะทุกคนมีทั้งรถไฟด่วนพิเศษดีเซลรางรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษรถด่วนพิเศษ CNR ถ้าจะถามเราว่ารถไฟประเภทไหนใหม่ที่สุดก็ต้องเป็นรถไฟด่วนพิเศษ CNR นี่แหละเพราะจะเป็นรถไฟที่เงียบกว่าประเภทอื่นห้องน้ำสะอาดมีตู้อาหารที่ทันสมัยตัวเบาะจะเป็นตัวเบาะสีแดงเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันสัก3ประเภทเริ่มจากรถไฟเร็วออกเวลา 20:55 ถึง 7:30 ใช้เวลานั่งรถไฟ 10 ชั่วโมง 35 นาทีแต่เวลาไม่รวมดีเลย์นะทุกคนเรามาดูราคาชั้น 2 แบบนอนปรับอากาศเตียงล่าง 724 บาทเตียงบน 654 บาทเราขอบอกสำหรับคนที่ไม่รู้รถไฟจะมีทั้งหมด3ชั้นชั้น1จะเป็นส่วนตัวที่สุดรองลงมาจะเป็นชั้น2ส่วนชั้น3จะมีเพื่อนร่วมทางเยอะหน่อยส่วนราคาชั้น1จะแพงที่สุดและชั้น3จะถูกที่สุดส่วนหน้านี้จะเป็นรถไฟด่วนใช้เวลานั่งรถไฟ 10 ชั่วโมง 39 นาทีชั้น 2 แบบนอนปรับอากาศเตียงล่าง 804 บาทเตียงบน 714 บาทในส่วนของราคาทุกคนน่าจะเห็นว่ารถไฟด่วนจะแพงกว่ารถไฟเร็วเราคลิกให้ดูโบกี้ชั้น 3 พัดลมราคา 256 บาทแถวหนึ่งจะนั่ง4คนถ้าเป็นชั้น 2 1 แถวจะนั่ง2คนส่วนนี้คือรถไฟประเภทด่วนพิเศษ CNR เรามาดูราคาชั้น 2 ปรับอากาศกันทุกคนเตียงล่างราคา 1,004 บาทเตียงบน 904 บาทมาดูที่นั่งในโบกี้กันเห็นไหมเราบอกว่าแถวหนึ่งจะนั่งแค่2คนจะต่างจากเมื่อกี้เลยส่วนที่นั่งถ้าว่างจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ตรงนี้จะเห็นได้เลยว่าคนที่นอนติดกับเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงจะเป็นสีชมพูและเป็นรูปผู้หญิงแบบนี้ส่วนสีฟ้าจะเป็นผู้ชายเราบอกนิดนึงเตียงล่างราคาแพงกว่าแต่จองยากกว่านะทุกคนเพราะนอนสบายและเตียงกว้างกว่าด้วยถ้าเราเลือกที่นั่งที่27เขาจะบอกรายละเอียดมาให้ครบเลยผู้โดยสารคนที่1เตียงบนคันที่2เลขที่นั่งที่27ราคา904บาทนอนใกล้ผู้ชายทั้ง2ฝั่งกดถัดไปจะเป็นหน้าที่ให้กรอกรายละเอียดผู้โดยสารกดถัดไปอีกครั้งด้านบนจะบอกข้อมูลการสำรองที่นั่งด้านล่างจะเป็นการชำระเงินทุกคนสามารถเลือกได้ว่าจะจ่ายเป็นบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือพร้อมเพย์หลังจากที่เราชำระเงินแล้วทางการรถไฟจะส่งอีเมลรายละเอียดการเดินทางพร้อมกับแนบไฟล์ PDF เผื่อใครจะปริ้นเก็บไว้สำหรับตั๋วโดยสารจะออกที่สถานีหรือจะใช้ไฟล์ PDF ที่การรถไฟส่งมาก็ได้แต่ถ้าจะให้สะดวกสุดๆก็สแกนในแอปของการรถไฟตอนนี้ตั๋วรถไฟของทุกคนก็มีแล้วเตรียมแพ็คกระเป๋าให้พร้อมแล้วไปเช็คอินบนรถไฟสายใต้กับเราเลยทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟจังหวัดนครศรีธรรมราชด้านหน้าเขาจะมีที่จอดไว้ให้บริการชิดซ้ายตลอดแนวเพื่อจอดฟรีเข้ามาที่ตัวสถานีจะมีที่พักคอยเยอะเลยส่วนทางขวามือจะเป็นที่ขายตั๋วเราจะเห็นเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้เลยถ้าเราซื้อตั๋วออนไลน์มาแล้วและอยากออกตั๋วเป็นกระดาษเราสามารถออกตั๋วได้ที่บริเวณนี้นะทุกคนรถไฟขบวนนี้ออกจากนครศรีธรรมราชปลายทางอยู่ที่กรุงเทพชั้นที่ทุกคนเห็นจะเป็นรถไฟชั้น3แบบพัดลมเราจองรถไฟชั้น2ปรับอากาศออกจากสถานีแล้วให้เลี้ยวซ้ายระหว่างทางที่เราเดินไปขึ้นรถไฟทุกคนจะเห็นทางซ้ายมือจะมีจุดพักคอยส่วนด้านหน้าที่เป็นจอจะเป็นจอบอกสถานะของรถไฟบอกว่า
ออกเวลากี่โมงประเภทรถไฟอะไรหมายเลขที่เท่าไหร่ปลายทางอยู่ที่ไหนและสุดท้ายคือขึ้นที่ชานชาลาที่เท่าไหร่ทางซ้ายมือก่อนถึงร้านค้าจะมีห้องน้ำมีค่าบริการนะทุกคนแต่เราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ร้านนี้เขาจะมีขายขนมเยอะเลยไม่ใช่แค่ขนมนะยังมีขนมปังน้ำของฝากทิชชู่ลูกอมและของเล่นด้านหน้าจะมีอีกหนึ่งร้านขายของกินขายน้ำชงและขายมาม่าถัดไปเราจะเห็นว่ามีพื้นที่สำหรับนั่งพักคอยตรงนี้จะมีกล้องวงจรปิดด้วยนะทุกคนในการมาขึ้นรถไฟทุกคนต้องรู้ว่าขบวนที่จองมาจอดที่ชานชาลาไหนและขึ้นรถคันที่เท่าไหร่อย่างของเราจองเป็นคันที่4ชั้น2ปรับอากาศเขาจะเขียนบอกไว้ข้างรถไฟแบบนี้เลยทุกคนไปขึ้นรถไฟกันทุกครั้งที่เราขึ้นรถไฟเราจะรู้สึกถึงการเดินทางที่ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งปล่อยให้ความช้านี้พาเราไปถึงจุดหมายปลายทางนี่จะเป็นที่นั่งของชั้น2ปรับอากาศ1ฝั่งจะมีเก้าอี้2ตัวชั้น2เก้าอี้1ตัวจะนั่งแค่1คนแต่ถ้าเป็นชั้น3เก้าอี้1ตัวจะนั่งกัน2คนเลขที่นั่งให้ทุกคนดูอยู่ที่ด้านข้างของเก้าอี้อย่างของเรานอนเตียงบนที่นั่ง17หลังจากที่ขึ้นรถไฟมาแล้วอย่าเพิ่งทำตั๋วหายนะทุกคนจะมีเจ้าหน้าที่เขามาขอตรวจตั๋วอีกรอบเราจะพาไปดูอ่างล้างมือบนรถไฟตอนที่เราจองที่นั่งเราจะชอบจองที่นั่งที่กลางๆห่างจากห้องน้ำประมาณสัก 3-4 เตียงถ้าทุกคนจองใกล้ห้องน้ำเกินไปอาจจะมีกลิ่นรบกวนตอนนอนในห้องน้ำห้ามสูบบุหรี่นะทุกคนฝ่าฝืนปรับ 2,000 และเราไม่ควรเข้าห้องน้ำตอนที่รถจอดที่สถานีในห้องน้ำจะมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศแบบนี้ที่นั่งฉี่จะเป็นแบบชักโครกนะทุกคนรถไฟเริ่มกระตุกแล้วนั่นคือสัญญาณว่ารถไฟค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากสถานีนครศรีธรรมราชเราจะเห็นบรรยากาศ2ข้างทางค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรานั่งชั้น2ปรับอากาศแต่จะมีพัดลมด้วยนะถ้าทุกคนร้อนสามารถเปิดพัดลมได้สวิตช์เปิดจะอยู่ใกล้กับหน้าต่างเดินทางข้ามคืนแบบนี้ถ้าแบตโทรศัพท์จะหมดไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะทุกคนเขาจะมีปลั๊กเพื่อชาร์จโทรศัพท์ส่วนปลั๊กไม่ได้มีทุกที่นั่งจะอยู่กลางโบกี้ช่วงที่รถไฟเพิ่งออกอากาศอาจจะยังไม่เย็นแต่ช่วงตอนกลางคืนอากาศเย็นกำลังดีถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าไม่มีคนนั่งรอขึ้นรถไฟเลยเรามาก่อนถึงที่สถานีก่อนเวลารถไฟออกเกือบ1 ชั่วโมงมาถึงสถานีแล้วไม่ต้องนั่งรออยู่ด้านล่างนะทุกคนสามารถขึ้นไปรอบนรถไฟได้เลยตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มจะมืดแล้วทุกคนมาดูวิธีการปูเตียงกันเขาจะดึงเบาะที่นั่งมาเป็นเตียงนอนให้อารมณ์คล้ายๆกับโซฟาเบดดึงด้านบนลงมาเป็นเตียงบนเขาจะปูเฉพาะเตียงล่างส่วนเตียงบนเขาจะเซตมาเสร็จแล้วปูเตียงแค่แป๊บเดียวเองไม่ถึง5 นาทีก็เสร็จส่วนเรานอนเตียงบนนะทุกคนเพราะว่าเตียงล่างใหญ่กว่านอนสบายกว่าราคาแพงกว่าแค่นิดเดียวเองถ้าไม่ได้แพลนไว้ล่วงหน้าเราไม่เคยจองทันเลยเตียงล่างหมดไวมากถ้าใครจองแล้วมีว่างทั้งเตียงบนและเตียงล่างเราแนะนำให้เลือกเตียงล่างนะทุกคนวิธีขึ้นไปนอนเตียงบนให้ใช้บันไดด้านข้างแบบนี้นะทุกคนเราจะเห็นว่ามีเบลต์2 เส้นเอาไว้กันตกไม่รู้ถ้าเรานอนดิ้นจริงๆจะตกลงไปหรือเปล่าส่วนเรื่องของกินทุกคนไม่ต้องห่วงเลยมีทั้งตู้เสบียงและพ่อค้าแม่ค้าขึ้นมาขายบนรถไฟจนดึกเลยจริงๆไม่ใช่จนดึกนะคือเราหลับไปแล้วยังได้ยินเสียงคนเขาขายของอยู่เลยส่วนไอเทมอีกอย่างหนึ่งเลยที่เราขาดไม่ได้ตอนเดินทางคือทิชชู่เปียกใครมีไอเทมเด็ดๆตัวไหนบ้างแนะนำเราบ้างนะตอนนี้เราอยู่บนเตียงเขาจะมีหมอนและผ้าห่มมาให้ผ้าห่มจะซีนมาให้อย่างดีเลยแกะให้ทุกคนดูความหนาพอประมาณนะกำลังดีกับอากาศตอนนอนที่หัวเตียงจะมีไฟหัวเตียงและมีตาข่ายสีเขียวไว้ใส่ของกระจุกกระจิกแบบเล็กๆหรือว่าขวดน้ำแต่เราไม่เคยใส่เลยเพราะเรากลัวลืมของมอร์นิ่งนะทุกคนจะอยากตื่นหรือไม่อยากตื่นก็ต้องตื่นเพราะเขาจะเก็บเตียงก่อนที่จะถึงปลายทางดูที่หน้าต่างดิด้านนอกยังมืดอยู่เลยแต่ไม่เป็นไรเราได้เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งชมวิวตอนเช้ากันบ้างใครชอบคอนเทนต์พาเดินพาเที่ยวแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และถ้าไม่อยากพลาดพิกัดดีๆในคลิปต่อๆไปอย่าลืมกด Subscribe ช่องลาลาดานะ